ผมได้รู้ได้เห็นเรื่องนี้ซึ่งก็คือเรื่องหมูเขี้ยวตันก็ตอนที่ติดตามลุงอินเข้าป่าไปเมื่อปีกลายช่วงฤดูฝนราวเดือนตุลาคมตอนนั้นผมเองก็ว่างๆอยู่พอดีเพิ่งกลับลงมาจากเชียงใหม่กำลังลังเลสองจิตสองใจว่าจะออกทะเลไปกับเรืออวนดำไปดูบรรยากาศหาประสบการณ์สักหน่อยบังเอิญวันนั้นกำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านเจ๊กโกฝีมือการทำข้าวมันไก่ของเจ๊กโกนั่นระดับซื้อแปะหรือระดับอาจารย์เลยทีเดียวและลุงอินคนที่เคยคุ้นเคยและสนิทกันมาหลายปีสมัยที่ผมอยู่ที่บ้านห้วยยางแห่งนี้แกก็ก้าวเข้ามาและหลังจากทักทายปราศัยกันพอหอมปากหอมคอพอรู้ว่าผมอยู่ว่างๆแกก็เลยเอ่ยปากชวนให้เข้าป่าไปด้วยกันไปสัก2-3 วันเท่านั้นแหละเชิดมีไอ้ปานไปด้วยนะรวมกันก็3 คนไม่มากไม่น้อยถ้าเองสนใจก็เตรียมตัวเลยแกพูดก่อนที่พวกพรานพวกคณะอื่นๆนะมันจะตัดหน้าพวกเราไปซะก่อนลุงอินบอกและอธิบายให้ฟังคร่าวๆว่าจะไปล่าหมูป่าเขี้ยวตันเพราะว่ามีคณะพรานหลายๆคนเคยเจอไอ้หมูตัวนี้แต่ว่าเอามันไม่อยู่จัดมันไม่ลงเพราะว่าพอยิงไปนั้นกระสุนด้านบ้างขัดลำกล้องบ้างเป็นที่ร่ำลือและนั่นยิ่งทำให้ใครๆต่างก็อยากจะลองของโดยเฉพาะคนรับซื้อในเมืองนั่นแย่งกันให้ราคากันเลยทีเดียวแต่ลุงอินนั้นแกไม่ได้สนใจเรื่องราคาค่างวดมากน้อยสักเท่าไหร่แกต้องการของขลังชิ้นนี้เอาไว้คุ้มตัวของแกเองมากกว่าบังเอิญเรามาเจอกันพอดีแกก็เลยเอ่ยปากชวนเพราะว่าสมัยที่ผมยังอยู่ที่ห้วยยางนั้นพวกเราเข้าป่าด้วยกันเสมอจนรู้ใจรู้ทางกันดีต่อมาเมื่อผมต้องย้ายไปทำหากินที่เชียงใหม่ก็เลยทำให้ห่างกันตกลงเอาตามนั้นนะเชิดหน้าพรุ่งนี้น่ะเข้าป่ากันเลยเอ็งน่ะเตรียมปืนกับลูกกระสุนให้พอส่วนเรื่องเสบียงข้ากับไอ้ปานจัดการเองไม่ต้องห่วงนะแกบอกเราออกเดินทางเข้าป่าแห่งเทือกเขาบรรทัดกันตั้งแต่6 โมงเช้าของอีกวันลุงอินเดินนำหน้าตามติดด้วยผมและก็ปานเพื่อนบ้านของผมอีกคนเดินปิดท้ายหมาท้ายบ้านส่งเสียงเห่าเสียงกลุ่มเมื่อพวกเราเดินผ่านบ้านของมันเสียงไก่บ้านยังขันรับอรุณอยู่อย่างคึกคักและขยันขันแข็งอวดตัวเมียพอเราออกเดินตัดขึ้นเขาได้ไม่เท่าไหร่สายฝนเดือนตุลาก็เริ่มโปรยปลายโปรยเม็ดลงมาเป็นการทักทายและลุงอินบอกว่าไม่ต้องกังวลมันไม่ตกมากนักแค่5 นาที10 นาทีก็จะหยุดแกบอกว่ามันมาตามกระแสลมแกบอกอย่างนั้นแหละก็จริงของแกบ่าวปานเดินผิวปากไปตลอดทางอย่างสบายอารมณ์ปานนั้นอยู่ในวัย36 ปีรุ่นราวคราวเดียวกันกับผมเขามีลูกมีครอบครัวและมีเมีย2 คนเมียของเขาเป็นลูกจีน1 คนอยู่ในตลาดส่วนอีกคนนั้นเป็นแขกเมียทั้งสองรักใคร่กันดีและไม่เคยมีใครเคยเห็นเมียของปานทะเลาะกันส่วนผมเองนั้นยังโสดเพราะยังไม่ถูกใจใครเลยและก็รักที่จะมีชีวิตอิสระไปไหนมาไหนก็สะดวกไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องอะไรมันพิเศษยังไงหรือลุงอินไอหมูเขี้ยวตันน่ะผมถามแกไอเรื่องอยู่โยงคงกระพันน่ะผมเองก็พอจะรู้อยู่นะแต่ว่าความพิเศษอื่นๆน่ะลุงพอจะรู้บ้างไหมผมชวนแกคุยเป็นการฆ่าเวลาระหว่างที่เรากำลังเดินทางกันอยู่พวกเราเดินขึ้นควรสูงขึ้นเรื่อยๆส่วนมือของผมนั้นก็ขยับมีดเดินป่าในมือตัดฟันไม้เล็กไม้น้อยที่ขวางทางไปเรื่อยๆมันก็พิเศษอยู่แล้วไอ้พวกหมูเขี้ยวตันน่ะลูกอินอธิบายก็เพราะว่าเขี้ยวหมูตันน่ะมันเป็นของหายากเองก็รู้ส่วนมากเขี้ยวหมู
ที่เองรู้ว่าข้าเห็นนั่นน่ะมันจะกลวงข้างในใช่ไหมแต่ว่าถ้าเขี้ยวหมูตันนะมันก็จะต้องตันตั้งแต่โคนยันปลายเลยทีเดียวแหละแล้วก็เวลาเองจับดูนะมันก็จะมีน้ำหนักเดี๋ยวถ้าเราโชคดีได้มันเข้านะข้าจะให้เองลองจับดูเองก็จะรู้มือเลยทีเดียวว่ามันต่างกับเขี้ยวหมูธรรมดายังไงนะและไอ้เขี้ยวหมูตันเองรู้ไหมว่ามันน่าจะเรืองแสงออกมาสีเขียวๆอ่อนๆช่วงวันพระทั้งข้างขึ้นข้างแรมนั่นแหละถ้าเองเอาไปบูชาเอาไปวางในที่ที่เป็นมงคลที่สมควรน่ะเองจะเห็นแล้วก็ส่วนมากหมูเขี้ยวตันนะมันน่าจะชอบหากินตัวเดียวว่ะเป็นพวกหมูโทนแล้วก็พวกหมูเขี้ยวตันน่ะมันมักจะมีไข่เม็ดเดียวอันท่าของมันนะพ่อของข้าบอกว่าเขาเรียกว่าหมูโทนไข่ทองแดงยังไงล่ะลุงอินอธิบายอย่างคล่องปากและอีกอย่างถ้าคนไม่เคยรู้ก็คือไอ้เขี้ยวหมูตันน่ะถ้าเอาไปปลุกเสกกับผู้ทรงวิทยาคุณสูงนะเจ้าของเขี้ยวหมูน่ะจะหายตัวได้เลยแกบอกเป็นเรื่องจริงแล้วลุงอินปานร้องถามอย่างตื่นเต้นข้าก็ไม่รู้ว่าปานแต่ว่าคนเฒ่าคนแก่นะก็บอกอย่างนั้นข้าเองก็เล่าให้ฟังอย่างที่ได้ฟังมานั่นแหละพวกเราเดินกันไปเรื่อยๆจนตัดลงข้างทางซึ่งเป็นทางด่านเก่าๆซ้ายมือเป็นป่ารกขวามือเป็นด่านที่ตัดลงหุบไม่ลึกมากนักส่วนด้านหน้าก่อนที่จะตัดลงด่านนั้นเป็นหน้าผาสูงและที่ริมหน้าผานั้นมีผึ้งทำรังอยู่หลายรังเลยทีเดียวเรามาถึงผาผึ้งแล้วลุงอินบอกแล้วอีกไกลไหมลุงกว่าจะถึงที่ไอ้เขี้ยวตันอยู่นะผมถามไม่ไกลมากนักดอกเชิดอีกแค่ชั่วโมงเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วล่ะเมื่อไปถึงนะเราจะทำห้างกันไปกันเถอะเร่งเดินให้ไวกว่านี้หน่อยเพราะว่าข้าไม่อยากให้มันมืดก่อนที่เราจะทำห้างเสร็จนะเราต้องเร่งกันหน่อยลุงอินบอกแล้วก็เริ่มเร่งฝีเท้าให้ไวขึ้นเราจะไม่กินมื้อเที่ยงกันแต่ว่าถ้าพวกเองหิวนะก็กินว่านนี้ไปก่อนแก้หิวได้เป็นวันๆแกพูดพร้อมกับส่งท่อนสมุนไพรขนาดเท่ากับนิ้วก้อยที่ตัดเป็นท่อนๆมาให้ว่านอะไรลึกลุงอินผมถามแกอ๋อก็เรียกว่าว่านฤาษีดงนะว่านฤาษีดงมีคุณทางแก้หิวได้ดีข้าได้พันมาจากพระธุดงค์เมื่อเกือบ10 ปีมาแล้วมันเป็นเถาวัลย์เป็นไม้เลื้อยคล้ายๆกับรางจืดแกบอกครั้งเอาเข้าปากเคี้ยวให้พวกเราดูนี่นะหากพวกแกกินว่านฤาษีดงนี้แล้วนะมันจะไม่หิวทั้งข้าวทั้งน้ำเลยทีเดียวอยู่ได้ครึ่งค่อนวันเลยสบายๆผมลองเอาเข้าปากเคี้ยวดูรสชาติของมันเผ็ดนิดๆแต่ว่าเย็นซ่าคล้ายๆกินสะระแหน่เข้าไปสักพักรู้สึกชุ่มชื้นกระชุ่มกระชวยเข้าท่าผมคิดจนถึงเวลาราวๆบ่าย3 โมงเย็นลุงอินก็พาพวกเราไปถึงหุบยอดเขียวเอาล่ะถึงแล้วล่ะที่นี่แหละแกบอกเขาเรียกว่าหุบยอดเขียวหุบยอดเขียวหรือผมทวนใช่แล้วที่นี่คือหุบยอดเขียวเพราะว่ายังดูสิมันมีต้นยอดเขียวขึ้นทั่วไปเต็มไปหมดลุงอินชี้ให้ดูต้นยอดเขียวซึ่งเป็นไม้ยืนต้นขึ้นสูงตระหง่านลักษณะคล้ายๆต้นยางนาแต่เล็กกว่าสูงชะลูดทรงสวยงามแต่ว่าเนื้อไม้ไม่ค่อยทนสู้พวกยางพวกหลุมพอพวกเต็งรังไม่ได้ถ้าเป็นเกรดไม้ก็อยู่ในระดับเกรด C ในสมัยนั้นแต่ว่าถ้าเป็นสมัยนี้เกรดอะไรก็คงไม่เหลือพวกเราต้องเดินอีกแค่10 นาทีก็จะมีห้วยนะแล้วก็มีโพงอยู่โพงหนึ่งข้าว่าเราน่ะต้องทำห้างแถบนั้นล่ะมันเป็นทำเลที่ดีที่สุดแล้วไปกันเถอะและกว่าพวกเราจะช่วยกันทำห้างเสร็จก็ล่วงเข้าเกือบ5 โมงเย็นมันเป็นห้างขนาด4 คนนั่ง
ว่างขวางและก็นั่งได้อย่างสบายเลยทีเดียวยิ่งไปกว่านั้นพวกเราก็ทำหลังคาจั่วกางด้วยผ้าใบสีขี้ม้ากันฝนไว้อย่างดีรอบๆเราทำบังไพรพรางตาไว้เรียกว่าเหมือนกับกระท่อมหลังเล็กๆเลยก็ว่าได้พวกเราไม่ทันได้ดูรอบๆให้ทั่วความมืดก็ห่มคลุมพื้นป่าอย่างรวดเร็วจนกินข้าวมื้อนั้นแทบจะไม่ทันกันเลยทีเดียวพวกเรารีบกินกันให้เสร็จเรามีเวลาครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็รีบดับไฟที่ก่อหุงข้าวให้หมดกลบร่องรอยแล้วก็ขึ้นห้างกันเลยถ้าจะทายหนักทายเบาก็ยังพอทันอยู่นะแต่ว่าไปกัน2 คนช่วยกันเฝ้าเสร็จแล้วก็รีบขึ้นห้างลุงอินบอกพวกเราเอาละข้าจะทำพิธีแล้วนะแกบอกเมื่อเห็นพวกเราเสร็จกิจส่วนตัวพวกเอ็งขึ้นห้างกันไปก่อนข้าขอเวลาเดียวขอขมาเจ้าป่านางไพรก่อนว่าแล้วลุงอินก็คุกเข่าลงหน้าต้นหลุมพอที่เราขัดห้ามก่อนที่จะท่องบนขมุกขมิบตามพิธีกรรมที่เรียนมาราวๆ10 นาทีแกใช้มีดหมออาคมที่ด้ามของมันทำด้วยกระดองเต่าหักแกเอามันขีดรอบๆโคนไม้เป็นวงกลมก่อนที่จะกำกับด้วยคาถาธรณีสารอันศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่แกจะปีนขึ้นต้นไม้อย่างคล่องแคล่วปิดกับวัย60 กว่าของแกเมื่อขึ้นไปถึงห้างแกบอกว่าห้ามสูบยาห้ามส่งเสียงดังนะถัดจากนี้นะตอนนี้พวกเองจะสูบก็รีบสูบให้หมูพวกนั้นมันไวสาบมันจะรู้ทันทีว่ามีสิ่งแปลกปลอมว่าแต่ว่าเองตรวจดูปืนของเองบ้างหรือยังวะไอ้ปานไม่ต้องห่วงลุงอินผมตรวจแล้วตรวจอีกปานบอกอย่างมั่นใจส่วนเองเชิดงานนี้เองคอยส่องไฟอย่างเดียวนะฝีมือการส่องไฟของเองระดับประการข้ามั่นใจว่าคืนนี้นะเราไม่น่าจะพลาดข้าดูเลือกฟ้านาทีแล้วต้องสำเร็จแน่ๆแกพูดอย่างมั่นใจหรือว่าเพื่อให้กำลังใจพวกเราก็ไม่อาจจะรู้ได้เรารอกันจนถึง3 ทุ่มป่าทั้งป่าก็ยังปกติไม่มีสัญญาณใดๆให้สำเนียกหรือรับรู้ถึงการลงกินดินโป่งของสัตว์ต่างๆรีดริงเรไรยังคงประสานเสียงร้องก้องไพรเช่นเดิมปานอาปากหาวอดผมส่งกาแฟดำร้อนที่ชงไว้กระติกใหญ่ซึ่งเก็บความร้อนอย่างดีให้กับปาน1 แก้วก็รับไปดื่มอย่างยินดีลุงจะเอาสักแก้วไหมดำร้อนน่ะผมถามจัดมาเลยไอ้น้องลุงอินว่าพรางเคี้ยวใบกระท่อมหยับๆผมเห็นแกเคี้ยวแล้วก็นึกเปรี้ยวปากแต่ไม่กล้ากินเพราะกลัวจะเมาลำพังกาแฟก็เพียงพอแล้วสำหรับผมลินกาแฟดำให้ลุงอินยังไม่ทันหดมือกลับพลันนั้นเสียงแปลกประหลาดก็ดังขึ้นไม่ไกลมากนักท่านเอ่ยว่าไม่ห่างจากห้างแน่นอนราวไม่เกิน100 เมตรเสียงนั้นแรกๆก็แผ่วเบาก่อนแล้วค่อยๆดังขึ้นจนพวกลีดลิงเรไรลองในพากันเงียบกริบเหมือนสำเนียกถึงภัยอันตรายเสียงอะไรลุงอินผมกระซิบถามลุงอินแผ่วๆปานก็นั่งตัวเกร็งยางใจคอไม่ดีเพราะว่าเสียงนั้นมันเย็นเยือกและโหยหวนดังๆหยุดทิศทางของมันมุ่งตรงมาที่ห้างและแล้วเมื่อเสียงนั้นได้พ้นแนวป่าริมห้วยเข้ามามันก็ปรากฏให้เห็นดวงไฟสีเขียวเรืองๆหลายดวงไฟนั้นลอยมาเรียงระดับสายตาของมนุษย์และในท่ามกลางความมืดมิดนั้นพวกเราพยายามเพ่งมองดวงไฟเหล่านั้นด้วยใจที่เต้นรัวจนแทบจะทะลุออกมาจนเมื่อมันลอยใกล้เข้ามาราวๆ50 เมตรเห็นจะได้ก็ปรากฏเป็นรูปเป็นร่างให้เรามองเห็นได้บ้างอย่างลางๆและสิ่งที่ผมและปานเห็นนั่นมันก็คือร่างของมนุษย์ผู้ชาย4 คนร่างนั้น
กำลังแบกหามเสลียงหรือว่าแคร่หรืออะไรสักอย่างและบนแคร่หรือเสลียงนั่นกลับมีร่างของอิลสตรีนางหนึ่งในชุดไทยโบราณหล่อนนั่งตัวตรงตระหง่านผมยาวสลวยแต่ผิวพรรณและใบหน้านั้นผมมองได้ไม่ถนัดชัดเจนด้วยอยู่ในความสลัวรางและให้ตายเถอะหมาป่าหรือหมาอะไรสักอย่างซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ที่ใดจู่ๆพวกมันก็กลับหอนรับกันเป็นทอดๆดังขึ้นมาดื้อๆกลางไพรลึกอะไรลุงผีใช่ไหมปานซึ่งนั่งจ้องเขม็งกระซิบถามลุงอินเสียงเครือผีไพรนะลุงอินตอบเบาๆแต่ข้าไม่เคยเห็นลักษณะแบบนี้มาก่อนที่มันมาเป็นขบวนแห่พวกเองเงียบๆเข้าไว้ก่อนแกกระซิบขบวนผีไพรนั่นซึ่งยังมีคนนำหน้าขบวนอีก4 คนแต่ว่าพวกที่นำหน้าก็เป็นสตรีล้วนเมื่อรวมกันแล้วมากถึง9 คนพวกนั้นได้มุ่งขบวนเข้ามาจนเฉียดกับโคนหลุมพอแล้วขบวนเหล่านั้นก็กลับหยุดชะงักคล้ายๆกับว่าได้เดินชนเข้ากับอะไรบางอย่างพวกมันหยุดและส่งภาษาพึมพำเสียงอย่าเยือกแล้วตัวที่นั่งอยู่บนแคร่หรือเสลียงก็ชี้มือมาที่ห้างที่ซึ่งพวกเรานั่งมองกันอยู่มันเห็นเราผมบอกปานพร้อมกับรู้สึกใจหายวูบด้วยความสยองเหมือนคนตกจากที่สูงเมื่อหันไปมองที่ลุงอินก็เห็นแกยังนั่งอย่างใจเย็นไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรแกเอื้อมมือมาบีบที่ข้อมือของผมและปานเหมือนเป็นการให้ความอบอุ่นอยู่ในทีแต่แล้วเสียงร้องแบบเดิมที่เราได้ยินก่อนหน้าก็ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับกระบวนผีไพรเหล่านั้นกลับค่อยๆเดินถอยห่างจากโคนหลุมพอแล้วเดินมุ่งหน้าตรงไปอีกทางก่อนที่จะหายลับตาไปในที่สุดพร้อมกับการถอนหายใจดังพลูของผมและป่านโอ้ลุงในใจนิ่งเป็นบ้าที่ไม่ยิงมันผมบอกแกพร้อมกับถามมันคือผีอะไรกันแน่ลุงผีไพรแน่หรือแล้วมันจะกลับมาอีกไหมเนี่ยโอ้ยผมนึกตอนที่มันชี้มือขึ้นมาบนห้างนะนึกแล้วหัวใจแทบจะวายนึกว่ามันจะขึ้นมาซะแล้วผมพูดนั่นนะสิข้าก็นึกเหมือนเองแต่ก็อุ่นใจที่อยู่กับลุงอินนี่นะถ้ามาลำพังด้วยกันกับไอ้เชิดผมว่าคงต้องคิดหนักแน่ๆปานพูดกับลุงอินพวกเองจำไว้นะถ้าเห็นอะไรอย่าลงจากห้างเด็ดขาดหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็อย่าลงถึงพื้นดินที่ไอ้ผีไพรพวกนั้นมันอ้อมออกไปก็เพราะพวกมันน่ะสะดุดกำแพงมนที่ข้าทำไว้เมื่อตอนหัวค่ำยังไงล่ะและก็ที่ข้าไม่ยิงก็เพราะว่าถ้ายิงนะคืนนี้เราก็มาเสียเที่ยวเปล่าๆไอ้เขี้ยวตันต้องไม่เข้าแน่ๆข้าก็เลยต้องอดกลั้นเอาอีกอย่างข้าก็คอยระวังอยู่เมื่อไม่เห็นมันมีทีท่าจะทำร้ายพวกเราข้าก็เลยไม่อยากสร้างเวรให้มันอาฆาตเพราะว่าป่านนี้นะต่อไปเราอาจจะเข้ามาอีกบ่อยๆใช่ไหมวะถูกของลุงป่านนี้นะเราคงเข้ามาบ่อยๆถ้าสร้างศัตรูไว้คงไม่ดียกเว้นว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าแต่ว่าทำไมพวกมันปรากฏตัวให้เราเห็นล่ะลุงก็มันต้องการหลอกเรายังไงล่ะวะถ้าเรากลัวกระโดดลงไปก็เป็นอันเสร็จมันต่อไปก็ต้องคอยแบกหามมันยังไงล่ะโอ้น่ากลัวจริงๆปานอุทานในป่าน่ะมันก็มีสิ่งเหนือพิสูจน์อย่างนี้ล่ะแต่ว่าพรุ่งนี้เช้าข้าว่าพวกเราควรจะไปดูตรงที่พวกมันหายไปทางทิศนั้นนะข้าสงสัยอะไรบางอย่างแกพูดสงสัยอะไรลุงปานถามเอาไว้พรุ่งนี้ข้าจะให้คำตอบเองว่าข้าสงสัยอะไรลุงอินพูดพรางยกกาแฟที่ยังไม่ได้กินเลย
ขึ้นมาซดดังโฮกเล่นพอปานต้องยกกาแฟของตนขึ้นซดตาเหตุการณ์กลับมาสู่ความปกติอีกครั้งพวกนักดนตรีแห่งพงไพรเริ่มขับกล่อมกรีดเสียงร้องเหมือนเดิมผมเป็นหลังพิงต้นหลุมพอหนุ่มอย่างปลดปล่อยพร้อมกับดึงหมวกแก๊ปที่สวมลงมาปิดบังใบหน้าให้ความอบอุ่นท่ามกลางอากาศที่เริ่มเย็นลงเรื่อยๆจนรู้สึกได้ข้าว่าตอนดึกๆนะน้ำค้างต้องลงจากแน่ๆแบบนี้นะปานพูดกับผมนั่นนะสินี่ขนาดแค่3-4 ทุ่มยังเริ่มลงแล้วผมตอบกลางเขากลางโคนมันก็เป็นอย่างนี้ละลุงอินบอกกับพวกเราพวกเองนะนอนพักผ่อนเอาแรงกันก่อนก็ได้นะลุงนอนก่อนเลยเดี๋ยวอีก2 ชั่วโมงเราๆเที่ยงคืนหน่อยๆผมจะเรียกผมบอกกับแกแล้วก็หันไปทางปานเองก็นอนเถอะปานเดี๋ยวข้าคอยดูเองนะถ้าอย่างนั้นข้านอนก่อนวะจะได้เปลี่ยนเองปานบอกแล้วก็ล้มตัวลงนอนตะแคงข้างบางไพรและแป๊บเดียวเขาก็เงียบเสียงลงและคงจะหลับไปพร้อมกับลุงอินที่เงียบไปก่อนแล้วผมนั่งพิงต้นหลุมพอพร้อมกับหลับตาให้จิตใจล่องลอยครุ่นคิดเรื่องราวต่างๆทั้งในอดีตและปัจจุบันซึ่งบางเรื่องก็มีความสุขบางเรื่องก็สุดแสนจะระทมแต่หูของผมนั้นคอยเงี่ยสดับตรับฟังสรรพเสียงภายในป่าอย่างระมัดระวังจนเวลาล่วงเลยไปได้จนถึงเที่ยงคืนนิดๆผมกำลังขยับจะปลุกปานที่กำลังนอนอย่างสุขารมณ์หูของผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นที่ริมห้วยเสียงนั้นเดินหยุดอยู่อย่างนั้นจนผ่านไปราวๆเกือบ10 นาทีคราวนี้กลับเป็นเสียงร้องอูดอาดเบาๆและเสียงขุดดินเสียงเลียดินดังให้ได้ยินอย่างชัดเจนท่ามกลางความเงียบในยามดึกที่มีแต่เพียงเสียงน้ำค้างไพรเท่านั้นผมเอื้อมมือไปกำลังจะสะกิดลุงอินแต่ว่าแกกลับเอามือมาบีบที่ข้อมือของผมพลางกระซิบข้าได้ยินแล้วใจเย็นเองอย่าเสียงดังนะเสียงหมูหรือว่าอาจจะอะไรสักอย่างแต่ว่าข้าได้ยินเสียงร้องต้องเป็นหมูแน่ๆแต่ว่าจะเป็นมันหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้แกบอกแผ่วๆพลางทำท่าบุ้ยบ้ายให้ผมเตรียมไฟฉายให้พร้อมเสียงขุดเสียงกินจับของสัตว์ตัวนั้นดังให้ได้ยินถนัดและก็ต้องเป็นหมูแน่ๆที่กินอาหารเสียงดังแบบนั้นปานได้ตื่นขึ้นมาแล้วและกำลังเตรียมปืนลูกซองของเขาอยู่ในมือในขณะที่ลุงยินและผมต่างก็รอให้หมูตัวนั้นโผล่มาให้เข้าทางปืนซึ่งต้นหลุมพอที่เรานั่งห้ามกันอยู่นั้นอยู่ห่างโป่งแค่ราวๆ20 เมตรแค่นั้นเองแต่อุปสรรคก็คือพวกสุมทุมพุ่มไม้เตี้ยๆที่มันขึ้นที่ริมห้วยและบังสายตาของเราอยู่ดังนั้นเราต้องรอเวลาให้มันขึ้นจากโป่งแล้วโผล่ให้เราเห็นมันมาตัวเดียวลุงอินกระซิบพรามค่อยๆขยับปืนลูกซองของแกพาดกับราวบางไพรแกยกมือขึ้นพนมและโอมอ่านคาถาอะไรบางอย่างอยู่สักครู่แล้วแกก็เป่าพรวดไปที่ปืนของแกเตรียมพร้อมนะแกกระซิบบอกผมพยักหน้ารับอย่างมั่นใจถ้าข้ายิงนัดแรกเสร็จเองซ้ำนัดที่2เลยนะปานแกหันไปบอกปานเสียงแผ่วๆปานพยักหน้าพร้อมกับก้มมองปืนของเขาในมือเจ้าหมูตัวนั้นดูเหมือนว่ามันกินอิ่มแล้วเพราะว่าเสียงของมันเงียบลงซะเฉยๆและสักพักก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมาอีกฝากของลำห้วยและเมื่อเราพยายามเพ่งมองก็มองเห็นเก้งหรือว่ากวาง2-3 ตัวกำลังพากันเดินมุ่งหน้าลงห้วยคงจะกินน้ำและกินดินโป่งแน่ๆแต่ว่าเจ้าหมูนั่นกลับไม่ได้ยินและไม่เห็นวี่แววการเคลื่อนไหวของมันเลยมันหายไปไหนวะปานบ่น
มันนอนลุงอินบอก มันคงนอนเล่นปลักแถวนั้นแหละเองเตรียมตัวเถอะเดี๋ยวพอพวกเก้งพวกกวางลงนะมันก็คงจะขึ้นเพราะมันคงรำคาญและนั่นก็เป็นโอกาสของพวกเราข้าบอกแล้วว่าข้ามาดูเลิกษ์ป๋านาทีมาแล้วนะลุงอินพูดอย่างมั่นใจและก็ดูเหมือนโชคจะเข้าข้างแกซะจริงๆเพราะแค่ประเดี๋ยวเดียวก็มีเสียงเดินกุกกักและแหวกป่าตรงไปยังทิศทางที่เราอยู่อย่างเหมาะเหม็นมันถึงคาดแน่ๆไอ้หมูโทนตัวนี้เอาละเชิดเตรียมฉายไฟให้ดีส่วนปานเอ็งยัดลูกโดดเข้าไปแล้วใช่ไหมใช่ลุงดีแล้วอ้อปาดกับราวบังไฟไว้เลยจะได้ไม่พลาดแค่สั่งสำทับและนาทีสังหารก็มาถึงมันก็คือไอ้หมูป่าตัวนั้นจริงๆหมูโทนเขี้ยวดันที่ใครๆก็อยากได้ตอนนี้ร่างอันมหึมาของมันอยู่ตรงหน้าตรงสายตาของพวกเราแล้วร่างอันใหญ่โตของมันคงจะร่วมๆเกือบ150 กิโลแน่ๆใหญ่โตผิดกับหมูทั่วไปเรายังมองไม่ค่อยถนัดนักแต่ไฟฉายในมือของผมก็พร้อมที่จะเปิดสวิตช์ตลอดเวลาและเวลาแห่งการรอคอยก็มาถึงเมื่อลุงอินร้องสั่งฉายไฟลงมือเลยผมเปิดสวิตช์แล้วก็วาดลำแสงขึ้นท้องฟ้าก่อนจะค่อยๆเบนลงสู่เป้าหมายอันมหึมานั่นและนั่นสิ่งที่เรา3 คนเห็นมันกลับไม่ใช่แค่หมูป่านั่นตัวเดียวซะแล้วแต่ครับมีร่างของสตรีนางหนึ่งนั่งอยู่บนหลังของมันยามหน้าขนลุกขนพองและชวนผวาร่างในชุดขาวนั่นผมยาวสลวยเห็นเป็นสตรีชัดๆแต่ตอนนี้กำลังจ้องมองมายังพวกเราพร้อมกับสยปากร้องเสียงประหลาดออกมาแหลมเล็กและก่อนที่ผมจะได้คิดอะไรต่อไปเสียงกำปนาตของปืนลูกซองก็ดังขึ้นตูมใหญ่ตามด้วยตูมจากปากและผมก็เห็นถนัดชัดตาจากลำแสงที่แผดจ้าของไฟฉายว่าเจ้าผีอะไรสักอย่างตนนั้นกระเด็นผางหายวับไปจากที่ตรงนั้นทันทีในขณะที่เจ้าหมูตัวนั้นเป็นไปข้างหน้าอย่างสุดแรงเกิดและพุ่งชนโคนต้นลุมพอที่พวกเรานั่งอยู่อย่างเต็มแรงคมเขี้ยวของมันเสียบแทงอยู่ที่โคนต้นก่อนที่มันจะค่อยๆถอนออกและล้มตัวลงนอนชักกระตุกแล้วก็แน่นิ่งไปในที่สุดเสร็จแล้วลุงอินตะโกนส่วนปานยังนั่งตัวแข็งด้วยความตื่นเต้นเพราะว่าตกใจผีนางนั้นก็ไม่อาจจะรู้ได้ส่วนผมภาพผีที่นั่งบนหลังหมูโทนยังติดตาอยู่จนลุงอินตะโกนกรอกหูว่าปิดไฟนั่นแหละผมถึงได้สติกลับมาพวกเรารอกันอยู่จนสว่างถึงได้ชวนกันลงจากห้างเจ้าหมูโทนไข่ทองแดงตัวนั่นยังนอนแน่นิ่งอยู่ที่เดิมลุงอินทำพิธีบางอย่างก่อนจะค่อยๆซ้อเอาเขี้ยวและฟันอีก3 ซี่ของมันพร้อมด้วยกรามออกมาลุงเห็นอะไรไหมเมื่อคืนน่ะตอนก่อนที่จะยิงมันน่ะผมถามแกก็เห็นเหมือนที่พวกเองเห็นน่ะแหละก็คงเป็นพวกผีป่าอาศัยมันหากินแต่ว่าโดนกระสุนอาคมของข้าเข้าไปก็เลยซวยไปเพราะว่าหมูโดนมันก็ต้องโดนด้วยนะลุงแล้วหมูเขี้ยวทันน่ะทำไมถึงยิงได้ง่ายๆล่ะปกติไอ้ตัวนี้ใครๆก็ราบมันมาหลายคนแล้วไม่เคยได้ตัวมันเลยลุงดูที่ตัวที่หัวของมันดีๆสิป่านว่าและเมื่อผมกับลุงอินค่อยๆพิจารณาดูอย่างที่ปานชี้ให้เราดูเราก็ต้องคลางในลำคออย่างพูดไม่ออกเพราะว่าตามตัวของมันหรือแม้แต่หัวมีแต่รอยกระสุนทั้งนั้นแต่ว่าทุกรอยแค่เป็นรอยแผลเป็นภายนอกถลอกแค่นั้นไม่มีที่ทะลุเข้าไปข้างในได้เลยนั่นก็เลยเป็นข้อกังขาของปานและผมที่คาใจ
พวกเองอยากรู้ข้าบอกให้ก็ได้กระสุนของข้าลงอาคมและก็เสกเป่าคาถาพญาตะขาบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหมูน่ะมันแพ้ตะขาบก็เหมือนที่ไก่ก็แพ้ตะขาบนั่นแหละข้าถึงลงอาคมลูกปืนอีกทั้งลงยันตะขาบและก็คาถาตะขาบต่อให้10 เขี้ยวตันก็เอาไม่อยู่และที่สำคัญนะข้าได้ขออนุญาตกับเจ้าป่าไว้แล้วโดยบอกท่านว่าถ้าชีวิตมันถึงคาดก็ขอให้มาแต่ถ้ายังไม่ถึงคาดก็อย่าได้เจอกันเลยแต่แล้วมันก็กลับมาพวกเองเห็นไหมนั่นก็แสดงว่ามันถึงที่ตายของมันแท้ๆเลยแต่อย่างนั้นก็แสดงว่าไอ้หมูโทนยักษ์ตัวนี้น่ะมันต้องหมดอายุไขหมดเวรจริงๆแน่เลยลุงใช่แล้วเชิดแกบอกและหลังจากจัดการเรื่องเขี้ยวและฟันของมันลุงอินยังตัดหางของมันออกไปด้วยแกบอกว่าเมื่อไปถึงบ้านทั้งหมดจะถูกแบ่งกันอย่างยุติธรรมพวกเองคงจะลืมไปว่าข้าพูดไว้เมื่อคืนว่าจะแวะไปดูที่พวกผีไพรได้หายไปตรงราวป่านั่นแหละเอาละเราแวะเข้าไปดูหน่อยกลางวันแสกๆคงไม่มีอะไรนะแกปลอบใจผมกับปานมองหน้ากันอย่างใจคอไม่ค่อยดีพวกเราเดินตามลุงอินแหวกทางเข้าไปในดงลึกเกือบ10 นาทีและสิ่งที่พวกเราเห็นก็ทำให้ถึงกับตกตะลึงเมืองร้างปานอุทานออกมาใช่แล้วท่ามกลางดงไม้ที่ขึ้นเบียดเสียดแน่นขนาดและเราเถาวัลย์ที่เลื้อยและโยงระยางเต็มไปหมดนั่นซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างที่มีลักษณะเป็นหมู่อาคารรูปทรงวิจิตรพิสดารบางหลังก็คล้ายๆโบสถ์บางหลังกับคล้ายเทวาลัยและศาลาแต่ก็มีสภาพหักพังและทรุดตัวอยู่ในเนินดินที่พูนขึ้นมาบางหลังมองเห็นส่วนที่เคยเป็นหลังคาเท่านั้นยังมีแนวกำแพงที่โผล่ให้เห็นเป็นช่วงๆแต่กำแพงก็มีสีออกแดงเรื่อๆคล้ายกับว่าสมัยที่ยังรุ่งเรืองพวกอิฐและกำแพงเหล่านี้ต้องมีสีที่สวยสดงดงามอย่างแน่นอนเรามาเจอเมืองร้างเข้าแล้วผมบอกกับลุงอินใช่แล้วเชิดนี่แหละที่ข้าสงสัยเมื่อคืนน่ะเพราะว่าดูลักษณะผีพวกนั้นมันไม่เหมือนผีไพรทั่วไปข้าคิดว่าต้องมีอะไรอยู่ตรงนี้และมันก็มีจริงๆก็แล้วจะเอายังไงต่อดีล่ะลุงปานถามลุงอินนิ่งอึ้งแกมองหน้าเรา2 คนแล้วก็ชี้มือมาที่ผมเองตัดสินใจเลยเชิดว่าจะเอายังไงกับเมืองร้างนี่นะผมตอบแกโดยไม่คิดนานว่าก็ปล่อยไว้แบบนี้เราจะได้ไม่รบกวนเขาแล้วก็ไม่เอาอะไรจากเขาไปถึงแม้ว่าจะมีมากมายมหาศาลเพียงใดและผมคิดว่ามันต้องมีแน่ๆเมืองทั้งเมืองไม่มีสมบัติก็บ้าแล้วแต่สิ่งที่เราจะเอาไปก็คืออะไรวะปานถามสิ่งที่เราจะเอาไปก็คือความทรงจำแค่นั้นดีไหมดีมากๆเชิดลุงอินพูดและปานก็พยักหน้าและฉับพลันนั่นเองสายลมประหลาดสายหนึ่งก็พัดอู้ผ่านหน้าพวกเราไปจนเรา3 คนรู้สึกได้ถึงความผิดปกติพวกเขารับรู้แล้วว่าเราน่ะจะไม่ก้าวล่วงและก็หยิบฉวยอะไรออกไปและผมก็ยังจะทำบุญอุทิศให้กับพวกเขาและคนทั้งเมืองดีไหมลุงดีลุงอินเห็นด้วยและปานก็พยักหน้าพวกเรากลับออกมาอย่างปลอดภัยเขี้ยวหมูยังอยู่กับลุงอินและหางหมูโทนปลุกเสกที่มีอานุภาพสำคัญอยู่ที่ผมรามและฟันหมูอยู่กับปานเรา3 คนทำสังฆทานอุทิศให้หมูและอีกวันต่อมาเราทำบุญอุทิศให้กับผีเมืองร้างและในคืนนั้นนั่นเองผมก็ฝันเห็นผู้หญิงที่นั่งอยู่บนเสลี่ยงเธอยิ้มให้ผมและก็บอกขอบคุณสำหรับบุญที่ได้ทำให้เธอและชาวเมืองได้รับบุญนั้นเธอบอกให้ไปเยี่ยมพวกเธอบ้างถ้ามีโอกาส
ธออยากตอบแทนด้วยของบางอย่างในฝันผมรับปากเธอแต่ไม่ได้ระบุวันเวลาและเมื่อผมตื่นขึ้นมาผมก็ได้เล่าความฝันประหลาดนี้ให้ลุงอินและปานฟังแต่สองคนนั่นบอกว่าพวกเขาก็ฝันแบบเดียวกับผมนี้พวกเราปรึกษากันว่าอีก2-3 เดือนเราจะเข้าไปเยี่ยมพวกเขาที่เมืองร้างนั่นแต่เราไม่ได้หวังจะเอาทรัพย์สมบัติอะไรแต่เราจะนำพระเข้าไปทำพิธีส่งวิญญาณให้พวกเขาพ้นทุกข์และได้พบกับความสุขสักทีพวกเราหวังใจไว้อย่างนั้นและนั่นก็คือสิ่งที่ช่วยเหลือกันได้อย่างเต็มใจและสุขใจจบบริบูรณ์